ใต้นี้ครับโดครับชะโดไม่เมื่อกี้มันออกมาจากท่อเลยพี่เรื่องจัดโคตรโหดอ่ะนี่ไงโถสวยตัวนี้ใช้เวลาอยู่นะสักพักหนึ่งสวยๆตัวนี้6 ขีดนะ5 ขีด 6 ขีดตากูต้องเอากลับไปกินแล้วมั้งเนี้ยจะไม่เข้าตามันเท่าไหร่ใช่ครับชะโดแต้มแรกนะครับวันนี้ไซส์สวยๆนะ5-6 ขีดได้นะตัวนี้สวยๆเลยเข้าเต็มปากเลยนะแต่เอ๋ยตามตื้อตั้งนานนะสุดท้ายก็ รอดแห้วนะครับโอเคครับผมแล้วอุ้ยแม่งกัด กัดเขายัดเข้าไปกัดเลย น่าจะมาช่อนครับเหรออ๋อว่ะเชี่ยเกือบแล้วตีได้พี่ตีได้วิ
ช่น่าจะใช่พี่ตามมาขนาดนั้นไปไหนแล้ววะไหนไปไหนแล้ววะใช่ใหญ่ด้วยเขาเจอกันตรงนี้ครับใช่ครับไซส์โอ้ยน่าจะไซส์3ไซส์4อ่ะใช่แล้วหลุดใช่ไหมครับคลิปนี้ก็คงต้องปิดเพียงเท่านี้นะครับก็ผมกับนวัดครับนวัดนะครับผมก็คงต้องลาก่อนนะฮะวันนี้นวัดพาเที่ยวทริปชะโดนะโอเคนะฮะแล้วเดี๋ยวไว้ EP หน้าต่อไปนะฮะผมจะไปกับใครแล้วก็ไปตกปลาอะไรนะเดี๋ยวไปรับชมกันเลยนะครับผมไป